เมื่อลูกน้อยเริ่มทานอาหารได้มากขึ้น การสอนให้เขารู้รสสัมผัสและรสชาติของอาหารที่หลากหลายก็เป็นการช่วยเสริมพัฒนาการด้านการกินของลูกน้อยได้เป็นอย่างดีวันนี้มีเมนูถั่วเขียวต้มน้ำผึ้งมาฝากคุณแม่กันค่ะล้างถั่วเขียวให้สะอาดแล้วแช่น้ำไว้ 1-2 ชั่วโมงจากนั้นนำมาต้มในน้ำเดือดต้มจนถั่วเขียวนิ่มพอถั่วเขียวสุกและนิ่มดีแล้วใส่น้ำผึ้งลงไปคนให้เข้ากันตักใส่ถ้วยพักไว้สักครู่ให้พออุ่นก็เตรียมป้อนเจ้าตัวน้อยได้เลยค่ะอัปเดตเมนูดีมีประโยชน์สำหรับลูกน้อยทุกช่วงวัยได้ใน Mums Cooking กด Subscribe ช่อง Kids Kitchen แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ